กับสวัสดีพี่ๆนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เรามาชมผลงานของ Lady Bug ครับบายนาจงครับผมกับทีมงานอ้อเพชรชิกทีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมผลงานผมไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมไม่ต้องไลฟ์สดไม่ไหวนะโดนแล้วไม่ไปละตีขึ้นบดินนี่ดิทีมงานลองดิไอ้ตู้เดี๋ยวไอ้ด้วนโดนแล้วไปตู้โดนแล้วนี่ท่านน้อยวัดเลยรอก่อนรอสักครู่เอาขั้นไปทางสิบ้านกันไปฮักเดี๋ยวไอ้ด้วนนี่ทีมงานต้องลองมาเร็วงานมาแล้วครับเป็นงานต้องจิปเปอร์กิปเปอร์เดี๋ยวเอาให้เขามาเมืองฝีมือคนเอาปลาขึ้นมุนปุ้ยป้ากระจับมุนปุ้ยแต่ก็ไหนมันเด้อมึงอันนั้นตัวเดียวตัวนึงลุมมันลุกสกัมมันปลาอยู่นี่หน่อยปลาหลายจะได้มาสวกพกเลยตาโบหกได้ละมงมันกินนั่นมีช่องของมันมีสายมันระวังสายบาดมือดินบึ้มอยู่พยายามสายพวกไหนมันย่อนนะสายตึงไว้ตลอดจังไหนกับวรุษบรุษดอกมาเดียวนะแต่แม่นมาเดียวนะไปห้องคอยนะไม่ต้องห่วงเต่าทองบายต้องลองเต่าทองไหนใหญ่อยู่เห็นตัวมันอยู่วังมานั่น3 กับ 4ก็3อยู่จับกันนั่นไหมจับสายหนาเอานั่นออกก้อนนั่นมึงอันเดามันเสียให้หลีดย้อนนะมันจังบาดมันจังเหนียวพาอยู่ลึกมาอยู่ทางพี่โบเห็นป่าสายหนานี่มุนไปถึงก็ไปอีกอย่างเงี้ยตัวป่าอย่างเงี้ยสายหนาใกล้นี่เดี๋ยวตัวเงี้ยนั่นไหนอีกบังกล้องอีกลากไว้เป็นฟังพี่สวยนี่บุได้ยกขึ้นเฮียเลยยกมันเป็นอย่างดอกแต่ว่ายกอันตรายยันบาดมือปากจับกิบเปลือกดีระวังมันรุดดินวัดที่รุดมือเลยโล3เบาตาอ๋อฟิชชิ่งทีมใช่ไหมภาคใช่ไหมคนภาคอะไรโดนแล้วเอาเอ็นโดนแล้วภาคไงเอาครีมปวดออกใส่เงี้ยไว้ไม่ทะลุฟอดเบาตายจนหันเสือมาเอาเห็นโลโก้นะ